างอย่างนะครับเกี่ยวกับ Ubiquinol ให้ดูนะครับ The one that I want to focus on is the bottom one. Ubiquinol is a potent regulator of gene expression. กลับมาที่รากฐานของ Ubiquinol นะครับอันนี้เป็นโปรตีนนะครับที่ใช้ในการควบคุมการแสดงออกของยีนครับ Now let's talk a little bit about what that means with gene expression. พูดสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับมันหมายความว่ายังไงที่ใช้ในการควบคุมการออกมาของยีนนะครับ And one of the things we're finding about ubiquinol is it regulates the genes involved in inflammation. อันนี้เป็นคีย์เลยนะครับ Ubiquinol นะครับควบคุมยีนที่ใช้ในการควบคุมระงับการเกิดการอักเสบ The inflammatory response is a key process that goes on in the body when things don't work out. การเกิดการอักเสบหรือ inflammation นะครับเป็นสาเหตุหลักกับปัญหาต่างๆในร่างกายเวลาสิ่งต่างๆในร่างกายมันไม่ทำงานสมตามอย่างที่ควรจะเป็น Now if you look at this paper here, this paper was published very recently in 2012. ถ้าหากว่าดูตามสไลด์นะครับคุณจะเห็นงานวิจัยที่แสดงออกซึ่งเพิ่งออกมาเมื่อปี 2012 นี่เอง And what this paper says is that ubiquinol can reduce inflammation. และสิ่งที่งานวิจัยนี้บอกว่า Ubiquinol สามารถยับยั้งการเกิดการอักเสบได้ Now recent reports have shown that inflammation is the root cause of all disease. และงานวิจัยนี้เป็นตัวที่บ่งบอกนะครับว่าการเกิดการอักเสบเนี่ยเป็นต้นตอการเกิดของปัญหาทั้งหมดในร่างกายของเรา We're talking diabetes. เรากำลังพูดถึงเบาหวาน cardiovascular disease ปัญหาโรคหลอดเลือดและหัวใจ stroke การเกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาต Alzheimer's disease และภาวะความจำเสื่อมจากอัลไซเมอร์ and many others all have their roots in inflammation และปัญหาอื่นๆที่มีปัญหาเริ่มต้นจากการเกิดการอักเสบ and ubiquinol can help control the inflammatory process และ Ubiquinol ครับเป็นตัวที่ใช้ในการควบคุมระงับการเกิดการอักเสบได้ So ubiquinol is technically what we call a genomeceutical เพราะฉะนั้นถ้าพูดไปแล้วนะครับ Ubiquinol เนี่ยก็คือการเกิดเรียกว่าเป็น Genomeceutical หรือนี่คือการใช้จีโนมในการรักษาร่างกายมนุษย์ And this is a new term that we here at Unicity are going to use, so get used to this. พยายามทำความคุ้นเคยนะครับกับคำว่า Genomeceutical เพราะจากนี้ไป Unicity จะเป็นคนนำคำนี้มาสู่โลกครับ Genomeceutical nutrition agent. So up here is the definition of a genomeceutical. และนี่เป็นส่วนหนึ่งของความหมายของ Genomeceutical. Something that regulates the genes and brings them back into balance. นี่คือบางสิ่งบางอย่างนะครับ Genomeceutical ใช้ในการควบคุมยีนและทำให้ร่างกายของเรากลับมาสู่สมดุลอีกครั้งหนึ่ง So let's talk a little bit about genes and gene expression. มาพูดถึงยีนนิดหน่อยกับ gene expression นะครับ In our body we have 30 trillion cells. ในร่างกายมนุษย์เรามีอยู่ทั้งหมด30 ล้านเซลล์ด้วยกัน And in each of those cells we have 2 meters of DNA. ในแต่ละเซลล์นะครับเรามีเซลล์และมียีนนะครับของ DNA เนี่ยยาวประมาณ2 เมตรอยู่ในแต่ละเซลล์ครับ And as you know, DNA is a blueprint for life. และอย่างที่คุณรู้นะครับ DNA เนี่ยเป็นแม่พิมพ์ของชีวิตของมนุษย์เรา It encodes all the information for all the processes in our body. มันเหมือนกับเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ใช้ในการเก็บการแปลผลทุกอย่างของร่างกายเรา Now, a segment of DNA is what's called a gene. ส่วนหนึ่งของ DNA นะครับโครงสร้างมนุษย์เนี่ยเราเรียกว่าเป็นยีน Now, genes encode for proteins. ยีนนี่นะครับจะมีการแปลออกมาจากการใช้สารโปรตีน And proteins are responsible for all the different processes in our body. และโปรตีนนะครับเป็นสาเหตุหลักเป็นตัวการหลักในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเรา Proteins are the machinery and the catalysts in our body.
โปรตีนนะครับเป็นทั้งเครื่องจักรและเป็นตัวขับเร่งนะครับในร่างกายของเรา And in our body we have 20,000 genes. ในร่างกายมนุษย์เรามียีนอยู่ 20,000 ยีนด้วยกัน These genes are like chemical switches that turn on and off. ยีนเนี่ยนะครับมันสามารถปิดเปิดได้ตามการควบคุมของมันเองนะครับ And these genes regulate many of the processes in our body. และยีนเนี่ยนะครับเป็นตัวควบคุมอะไรก็ได้ครับในร่างกายของเรา There are genes that are responsible for skin health. มียีนที่ใช้ในการควบคุมสุขภาพผิวพรรณของเรา To keep our skin healthy and elastic. ทำให้เรามีความยืดหยุ่นสมบูรณ์แบบและดูสวยงาม There are genes that are involved in the digestive process. มียีนที่ใช้ควบคุมในระบบทางเดินอาหารครับ To keep our colon healthy and our intestines working properly. ทำให้การขับเคลื่อนของลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กเนี่ยเป็นไปอย่างสมดุล There are genes that are involved in cardiovascular health. มียีนนะครับที่ดูแลควบคุมระบบหลอดเลือดและหัวใจครับ To make sure that the heart is pumping properly and circulation occurs. ทำให้หัวใจเนี่ยเต้นสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ทำให้หลอดเลือดนี่ไหลดีไหลเวียนได้ดีนะครับ Genes are also involved in proper bone and joint health. นอกจากนี้ยีนยังมีส่วนควบคุมในเรื่องของกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับและข้อต่อ As well as vital for cognition. และมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความสภาพการรับรู้ของสมองร่างกายด้วย So again to say we have 20,000 genes in our body. อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเรามีถึง 20,000 ยีนด้วยกันในร่างกายของเรา And at certain points in time the gene is turned on. และในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็จะมีการเปิดของยีน And when it's turned on, what that means is it's producing protein. และเวลามันปิดนะครับมันก็แปลว่าอะไรครับมันก็มีการสร้างโปรตีนเกิดขึ้น Or the gene is turned off and it's not producing any protein. และถ้ายีนปิดนะครับคือรูปซ้ายมือเนี่ยนะครับปิดอยู่นะครับก็แปลว่าไม่มีการสร้างโปรตีนขึ้นมา So in a properly regulating gene, the gene is turned on about 50% of the time and it's turned off the other 50%. ถ้าร่างกายเราทำงานปกตินะครับยีนจะมีการเปิด 50% ของเวลาและอีก 50% ก็จะมีการปิด And when the gene is turned on 50% of the time and turned off, we say that this gene is properly regulated. และถ้าหากยีนมีการเปิดมาทำงาน 50% ของเวลาทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าอะไรเราเรียกว่าอันนี้เป็นการทำงานแบบปกติครับ Now, one really interesting piece of science that's come out recently is this. หลักฐานทางวิชาการอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้นะครับบอกว่าอย่างนี้ครับ Most all diseases are caused by misregulated gene expression. โรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เราเนี่ยครับเกิดจากการควบคุมที่ผิดพลาดของยีนครับ And what we mean by that is that the gene can either be turned off all the time. และหมายถึงอะไรครับที่ผมพูดมาหมายถึงว่านั่นหมายความว่าอาจจะเป็นว่ายีนเนี่ยถูกปิดตลอดเวลา So in this picture you see here, you see the guy, he's really sad. เพราะนั้นดูในภาพนะครับจะเห็นในภาพผู้ชายคนนี้ดูเศร้านะครับ And that's because the gene is turned off and no protein is being produced. เพราะว่ายีนปิดครับปิดออกประตูไม่มีการสร้างโปรตีนขึ้นมา This is not good because proteins are vital for all the processes in our body. อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าโปรตีนเป็นตัวสำคัญที่ใช้ในการควบคุมร่างกายเรา So when this gene is turned off all the time, this isn't good. แปลว่าถ้าเกิดว่ายีนปิดตลอดเวลาเนี่ยก็เรียกว่าร่างกายมีสภาพที่ไม่ดีแน่ๆ Well, we can have the other case where the gene is always turned on. อาจจะมีกรณีนะครับที่ยีนเปิดตลอดเวลาเลย And this is not good either. อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ You see the guy, he's kind of mad, right? เห็นผู้ชายนี้ไหมครับดูหงุดหงิด Because there's so much protein and it throws the body out of balance. เพราะว่ามีโปรตีนถูกสร้างมากเกินไปครับทำให้ร่างกายสูญเสียความสมดุล So if the gene is turned off all the time, that's not good. แสดงว่าถ้าเกิดยีนปิดตลอดเวลาก็ไม่ดี If it's turned on all the time, that's not good. ถ้าเปิดตลอดเวลาก็ไม่ดีเหมือนกัน We want this, where it's turned off and turned on 50% of the time. เราต้องการให้ยีนปิดและเปิดอย่างละ 50% ตลอดเวลา
Now, the key point for my presentation is this. เอาละครับจุดหลักของงานการนำเสนอผมวันนี้อยู่ที่ If a gene is not working properly, can it be fixed? ถ้าหากว่ายีนทำงานไม่ได้ตามปกติมันซ่อมแซมได้หรือเปล่าล่ะแก้ไขได้ไหมปัญหานี้ The answer is yes, it can. คำตอบคือได้เราทำได้ครับ Certain dietary agents can help regulate gene expression. สารอาหารเฉพาะบางตัวนะครับสามารถช่วยแก้ไขในเรื่องของการควบคุม gene expression ได้ These agents can help bring balance back to the body. และนี่แหละครับเป็นวิธีการที่ทำให้ร่างกายกลับมาสู่สมดุลอีกครั้งหนึ่ง And ubiquinol is one of these vital agents. และสารสำคัญตัวหนึ่งตัวหลักนะครับที่ทำให้กลับมาสู่สมดุลทั้งคือ Ubiquinol ครับ It can help restore balance back to the body. ทำให้สมดุลของร่างกายกลับมาเป็นปกติครับ It can reduce inflammation. มันลดยับยั้งการอักเสบได้จริงๆ And provide critical protection for us. และก็สร้างจุดหลักสำคัญในการป้องกันร่างกาย I hope that you'll listen attentively to the presentation after me talking about all the benefits of ubiquinol. หวังว่าคุณจะให้ความสนใจนะครับกับคุณหมอท่านต่อไปที่จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับสาร Ubiquinol. I'm delighted to be here with you and to work with you in helping to make life better. ผมดีใจมากครับที่มาอยู่ที่นี่ทำให้ทุกท่านดีขึ้นและก็ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น Thank you very much. ขอบคุณมากนะครับ